มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนคำขวัญวันแม่แห่งชาติสมเด็จพระพันปีหลวงพระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติปี2564เมื่อวันที่11สิงหาคม2564สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เผยแพร่คำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี2564โดยมีเนื้อหาดังนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี2564ความว่ารักเอ่ยรักแม่ลูกทดแทนรักแท้ที่แม่ให้เร่งภาคเพียรทำดีด้วยหัวใจประกาศคุณแม่ไว้ในแผ่นดินขอพระองค์ทรงพระเจริญขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ